ทุกคนเราจะมาทำขอบโค้งกางเกงหรือว่าเป็นกระโปรงก็ได้นะเราจะใช้ไม้บรรทัดตัวนี้ในการทำนะอันนี้เราใช้เป็นผ้ากาวเลยใครจะใช้เป็นกระดาษก็ได้นะเราพับครึ่งนึงนี่ให้มันเป็นสันทบตรงนี้เราจะนำเลข22ตัวนี้มาวางไว้ตรงสันทบหรือตรงพับผ้านะวางไปอย่างนี้นะวางเลยนะทุกคนเราจะทำความกว้างขอบกระโปรงหรือกางเกงเท่ากับไม้บรรทัดตัวนี้ก็คือ1 นิ้วกับ1 นิ้วกับอีก1 กระเบียดหรือว่า1 นิ้วกับอีก2 ขีดนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เมื่อเราโค้งอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมเราจะมาหาความยาวของเอวของเราตัวนี้เราทำอยู่ที่28หารครึ่งก็จะได้14เราก็จะวัดออกมาเลย14ตรงนี้เราจะทำเผื่อออกมานะทุกคน14เราจะทำเผื่อออกมา2 นิ้วนะ2 นิ้วตรงนี้นี่เราจะเผื่อออกมา2 นิ้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ตีเส้นตั้งฉากออกมาเลยเราก็จะได้ขอบเอวโค้งเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงพอเราตัดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ขอบโค้งนี้แล้วนะน่าใช่ไหมทุกคนแค่มีไม้บรรทัดแค่นี้เราก็จะได้ขอบโค้งกางเกงกระโปรงสวยๆแล้วเดี๋ยวใครสนใจไม้บรรทัดตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ฝากสินค้าเอาไว้ให้นะมาค่ะเราจะมาทำขอบเอวกันหลังจากที่เราตัดขอบเอวเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือผ้ากาวเคมีที่เราตัดขอบเอวเรียบร้อยแล้วเราก็จะมารีดกับผ้าที่เราจะใช้กันเราวางผ้าเป็นผ้าทบอย่างนี้นะรีดฝั่งที่เป็นผ้าด้านผิดเรารีดก่อนแล้วเราก็ค่อยไปตัดเผื่อเย็บอันนี้รีดผ้ากาวเสร็จแล้วเราก็เผื่อเย็บเราก็จะทำการตัดขอบเอวออกมาอันนี้ก็คือขอบเอวเรานี่ก็คือขอบเอวของเรานะทุกคนเรารีดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วเราจะรีดผ้ากาวแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าเราตัด2 ชิ้นจับด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะให้มันชนกันแล้วเราก็จะเย็บด้านบนตรงนี้เย็บยาวมาเลยนะทุกคนเย็บให้ชิดกับขอบผ้ากาวนะเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บล้มตะเข็บกันเปิดออกมาอย่างนี้เอาฝั่งที่ไม่ได้รีดผ้ากาวขึ้นมาอย่างนี้นะเปิดออกมาอย่างนี้แล้วก็ล้มตะเข็บมาฝั่งที่ไม่ได้รีดผ้ากาวแล้วก็เย็บบนตะเข็บตรงนี้อันนี้ให้เย็บบนฝั่งที่ไม่ได้รีดผ้ากาวนะเย็บอย่างนี้เลยใครจะไปรีดเราก็ค่อยไปรีดก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเย็บก็ได้นะทุกคนมันจะได้ง่ายแต่อันนี้เราไม่ได้รีดนะทุกคนตรงขอบเอวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเย็บผ้ากุ้นกันฝั่งที่เราไม่ได้รีดผ้ากาวนะนำผ้ากุ้นนะเราจะเย็บผ้ากุ้นฝั่งที่ไม่ได้รีดผ้ากาวแล้วก็เย็บยาวไปเลยเราจะมาทำหูกางเกงกันนะหรือว่าห่วงที่เอาไว้ใส่เข็มขัดกันเราจะตัดผ้ายาวมาเลยนะทุกคนให้ได้สักประมาณ50 เซนติเมตรแล้วก็ความกว้างตรงนี้ก็จะอยู่ที่4 เซนติเมตรใช่ไหมก็ให้พับครึ่งอย่างนี้แล้วก็รีดแล้วก็พับลงมาอย่างนี้ทั้ง2 ด้านให้ชนกึ่งกลางแล้วก็รีดนะแล้วเราก็จะไปเย็บเราจะเย็บด้านข้าง2 ข้างตรงนี้กับตรงนี้นะเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาตัดกันตัดให้ได้ความยาว8.5 เซนติเมตรนะ8.5 เซนติเมตรนี่อันจริงเราใช้แค่5 อันเองนะทุกคนตัดแค่5 อันก็ได้อันนี้เราตัดเผื่อเอาไว้เฉยๆต่อไปเราก็จะมาใส่หัวเข็มขัดหรือว่าหูกางเกงกันนะอันนี้คือชิ้นส่วนที่เราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วจุดที่เราจะวางนะก็คือจุดที่เป็นเกล็ดหน้าวางไปอย่างนี้วางอย่างนี้จุดถัดไปก็คือจุดกึ่งกลางหลังตรงเป้ากางเกงด้านหลังตรงนี้วางลงไป
ได้3 จุดแล้วนะต่อไปจุดที่4จุดที่5จะวางจากตรงไหนดูนะวัดจากเกล็ดตรงนี้นะอันนี้คือเกล็ดชิ้นหน้าที่เราใส่หูเอาไว้ตรงนี้กับตรงนี้กับตรงชิ้นส่วนที่เป็นด้านหลังตรงนี้นะที่เราใส่หูเอาไว้ที่เป็นตรงเป้าหลังกางเกงนี้จับแบ่งครึ่งกันเลยครึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะก็ใช้นี่เรามาร์กจุดเอาไว้แล้วก็ใส่หูไปเลยอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเย็บติดไปกับตามที่เราใช้คลิปหนีบเอาไว้เลยนะเย็บทั้งหมด5 จุดพับครึ่งขอบเอวเพราะว่าตอนที่เราตัดขอบเอวเราตัดเผื่อเอาไว้นะพับครึ่งมาร์กจุดเอาไว้เราจะมาร์กจุดฝั่งที่รีดผ้ากาวนะมาร์กจุดเอาไว้นำกางเกงของเรามาจุดที่เรามาร์กกึ่งกลางเอาไว้นะให้ใช้ฝั่งที่เป็นรีดผ้ากาวนะชนกับฝั่งกางเกงตัวนี้อันนี้คือกึ่งกลางหลังนะหรือว่าเป้ากางเกงด้านหลังวางชนกับขอบกางเกงที่เรามาร์กจุดเอาไว้ชนกันแล้วก็ใช้คลิปหนีบไล่ไปเลยแล้วก็ใช้คลิปหนีบให้ทั่วนี่เราก็ใช้คลิปหนีบเอาไว้แล้วให้ทั่วกับขอบกางเกงของเราตรงนี้มันจะเหลือนะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกทีนึงเราก็จะเย็บเลยเย็บตามที่เราคลิปหนีบเอาไว้แล้วตอนนี้เห็นไหมว่าตรงเนี้ยชิ้นตรงเนี้ยมันยาวกว่าใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตัดออกแล้วค่อยมาเย็บตกล่องกันเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะเย็บก่อนนะแล้วค่อยตัดออกเวลาเราเย็บนะชิ้นนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ชิ้นที่เป็นชิ้นด้านในอ่ะด้านที่เราไม่ได้เย็บผ้ากาวเราก็ต้องพับขึ้นมาด้วยพับขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เย็บเมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็ตัดนะตัดเลยออกมาสัก1 เซนติเมตรนะตรงมุมตรงนี้นะเพื่อที่เวลาเราตัดจะไม่ให้หนาเกินไปเราก็จะตัดเฉียงเข้าไปนี้กลับออกมาจับไล่เข้าไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเมื่อเราเย็บทั้ง2 ฝั่งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเย็บตกล่องพับตะเข็บตรงนี้นะเข้ามาด้านในตรงขอบเอวขึ้นมาข้างบนอย่างนี้แล้วเราก็จะเย็บตกล่องเนื่องจากว่าเราจะใช้ตะขอที่เป็นแบบนี้ตะขอแบบนี้อย่างนี้เพราะงั้นตอนที่เราตกล่องเราจะเว้นเอาไว้สักประมาณ2 นิ้วเอาไว้แล้วเราจะเริ่มเย็บจากตรงนี้เพราะว่าเราจะได้เอาไปติดตะขอได้เราจะมาใส่ตะขอวิธีการใส่ตะขอนะนี่ปิดซิปขึ้นมาจับให้เท่ากันเราจะใส่ตะขออยู่ช่วงนี้ช่วงตรงนี้คือซิปใช่ไหมนี่ตรงนี้เห็นไหมเส้นตีเส้นตั้งฉากขึ้นมาอย่างนี้ขีดขึ้นมาก่อนขีดขึ้นมายาวๆขีดขึ้นมายาวๆแบ่งครึ่งเลยตัวนี้อยู่ที่1 นิ้วครึ่งถ้าตีก็เป็น4 เซนประมาณนี้อย่างนี้ขีดไปเข้มๆก่อนนะแล้วก็ปิดทุบนะช็อปมันก็จะอยู่อย่างนี้ตัดอย่างนี้เลยใส่
อย่างนี้เลยนะทุกคนนี่กดตามร่องเลยร่องมันก็จะมีบอกอยู่ว่าใส่ยังไง เดี๋ยวเราไปขอตอกกดลงก่อนนะอันนี้เราก็ไปตอกตะขอเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บตกร่องส่วนที่เรายังไม่ได้เย็บมาทุกคนเราจะมาเย็บหูกางเกงกันนะจากตรงนี้นะเราจะเย็บลงมา 0.5 เซนติเมตรเสร็จแล้วนะจากตรงนี้นะเราจะวัดลงมา 0.5 เซนติเมตรแล้วก็วางปลายพับปลายขึ้นมาวางตรงนี้อย่างนี้ตรง 0.5 เซนติเมตรตรงนี้ตรงนี้เราจะตัดออกนิดนึงนะเพื่อไม่ให้มันหนาเกินแล้วก็พับขึ้นมาเลยเย็บตรงนี้ให้ชิดตรงขอบเลยนะตรงนี้ผ้ามันจะหนาหน่อยนะใครเย็บไม่ได้ก็ให้ใช้มือหมุนเอานะของเราก็เย็บได้บ้างไม่ได้บ้างก็ค่อยๆระวังเดี๋ยวจักจะพังเอาตรงไหนถ้ามันเย็บไม่ได้ก็ให้ใช้มือหมุนเอานะอันนี้ของเรามันถอยหลังไม่ได้เราก็จะหมุนอย่างนี้ตรงไหนที่เป็นเศษได้ก็ตัดออกหน่อยก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ